สนใจในส่วนของปากกาก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะทักไลน์พี่มาเลยค่ะก็เดี๋ยวขึ้นชื่อไลน์ไว้ให้ตรงนี้นะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะคะเจอกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย